เป็นที่นี่นะคะ Welcome back to my channel กลับมาแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาทำ unboxing วิดีโอกันนะคะจาก myteresa.com นั่นเองก็คือว่าพันน่ะได้ไปซื้อกระเป๋ายี่ห้อหนึ่งนะคะจาก LM นะคะซึ่งแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่based in Paris นะคะแล้วก็กระเป๋าเขาทุกใบเนี่ยผลิตที่อิตาลีนะคะก็พันน่ะรู้จักแบรนด์นี้ครั้งแรกนะคะตอนเมื่อปีที่แล้วนะเพราะเห็น Instagrammer คนหนึ่งอ่ะเขาโพสต์กระเป๋าแบรนด์นี้นะแล้วเขาเป็นแบบInstagrammer ที่แบบว่า based in Paris นะแล้วแบบตั้งแต่พันเห็นกระเป๋าใบนั้นอ่ะจากตั้งแต่เห็นโพสต์เขาคือแบบพันแบบชอบมากคือแบบพันอยากได้มากนะคะแล้วตอนนี้ก็แบบเวลานั้นมาถึงแล้วนะคะก็คือพันได้มาครอบครองแล้วนะคะทุกคนก็นี่นะคะเราจะไปเร็วๆนะเพราะว่าพันมีความรู้สึกว่าวิดีโอหลายอันของพันนี่คือแบบว่าพูดเยอะเกินไปนะคะก็พันสั่งมาจาก myteresa นะคะก็พันสั่งมาเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะแล้วก็พันได้รับของตอนวันอังคารตอนเที่ยงนะคะก็ถือว่าเร็วนะคะในช่วงนี้ก็นี่เลยนะคะมันจะมาในกล่องแบบนี้นะคะแล้วก็ในกล่องก็จะมีการ์ดมาด้วยนะคะชดาเขียนว่า just for you นะคะI give for myself heart ที่ L จุดนะคะซื้อมาเองนะก็นะแล้วก็ไปดูเลยว่าเป็นยังไงนะก็คือว่ากล่องเราสามารถเลือกกล่องได้นะคะว่าเราต้องการแบบกล่องสีเหลืองอันนี้นะคะเป็นกล่อง myteresa หรือว่าเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าเป็นแบบ eco friendly box นะแต่พันเลือกอันนี้นะเพราะว่าไม่รู้สิมันบูชี่นะคะก็นี่เลยค่ะทุกคนชะดากล่องเป็นอย่างนี้นะคะก็โอเคเปิดก่อนละกันก็จะมาใน wrap อย่างนี้นะคะเป็นแบบ tissue paper แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะเป็นครั้งแรกนะที่สั่งของจาก myteresa ก็ถือว่าสั่งเรียกว่าไงนะแบบว่าส่งของค่อนข้างเร็วนะคะแล้วพันตอนแรกคือพันสั่งไปเมื่อวันพฤหัสตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วปกติคือเราจะต้องได้แบบว่าtracking number the next day จริงไหมแต่ว่าตอนนั้นพันยังแบบไม่ได้ tracking number สักทีนะคะพันก็เลยส่งไปหาเขานะว่าเฮ้ยแบบของฉันเนี่ยได้รับเธอได้รับออเดอร์ฉันหรือเปล่าอย่างนี้นะคะแล้วก็customer service เขาก็ตอบมาเร็วมากนะแล้วก็บอกว่าของเธอกำลังโดนแพ็คอยู่นะอะไรอย่างนี้นะก็ราคาก็ป้องกันค่อนข้างโอเคนะคะมันก็จะมาเป็นแบบมี dust bag ด้วยนะนี่นะคะdust bag เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็มีสปายแบรนด์นะคะ LM Paris อยู่นะคะโอเคเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงโอเคกระเป๋าที่ฉันได้มานะคะก็คือนี่เลยค่ะทุกคนชาดานะคะเป็นรุ่นที่ชื่อว่าเปาจือนะคะก็คือว่าแบรนด์เนี้ยเรียกว่าอะไรนะคือรุ่นนี้ค่ะถือว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็น best selling item ของเขาเลยนะคะเขาจะมีไซส์นี้นะคะที่เป็นไซส์medium นะคะแล้วก็มีไซส์ใหญ่ที่ชื่อว่า raisins ซึ่งอันนั้นนะรู้สึกเป็นตัวแรกที่เขาออกมานะแล้วก็อีกไซส์หนึ่งที่เล็กกว่านี้นะคะก็คืออันนั้นคือเป็นไซส์ที่ชื่อว่าMadeline นะคะก็พันซื้ออันนี้มานะเพราะว่าพันมีความรู้สึกว่าไซส์เนี้ยเหมาะสมกับพันมากที่สุดนะคะเพราะว่าด้วยความที่ช่วงเนี้ยเราถือของเยอะนะอย่างเช่นแบบด้วยความที่เรามีโควิดstill going on นะคะเราก็แบบว่านะต้องแบบพก wet wipes แล้วก็แบบต้องพกอะไรอีกอะพวกแบบว่าถุงซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยพวก reusable bag นะคะเพราะเลยคิดว่าอันเนี้ยเหมาะสมที่สุดนะเพราะว่าตัวไมเดลินของเขาอะมันค่อนข้างเล็กนะแล้วก็อันที่จริงก็อยากได้สีเหลืองนะคะแต่ว่าสีเหลืองอะในเว็บ myteresa เนี่ยค่ะก็คือว่ามันจะมีแค่ไซส์มีไซส์เมดลินอย่างเดียวนะคะก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรซื้อสีฟ้ามาแล้วกันเพราะว่าคิดว่ามันจะแมทช์กับทุกอย่างได้นะคะนี่เลยนะคะกระเป๋าเป็นอย่างนี้เลยก็มันจะมาเป็นมีแฮนด์ลแบบนี้นะคะซึ่งเขาอันเนี้ยเขาสติชเองกับมือนะคะนี่นะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นแบบgold hardware detailing นะคะซึ่งตรง detailing ของเขาเนี่ยก็พวกฮาร์ดแวร์ของเขาก็จะมีสลักชื่อแบรนด์ของเขานะคะ LM แล้วก็นี่นะคะที่ชอบที่สุดเหมือนกันก็กระเป๋าเขามันจะมีขามาด้วยนะคะ4จุดเลยนะคะซึ่งก็ไม่ได้เขียนแบบ LM นะแต่ก็นะยังดีนะที่แบบว่ามีฐานรองนะคะแล้วก็นี่เลยเราจะมาเปิดดูเลยนะคะว่าเป็นยังไงนี่นะคะก็คือช่วง opening เนี่ยก็จะเป็นแมกเนตนะแล้วก็จะมีเรียกว่าอะไรเป็นมีตะขออีกอันนึงนะคะล็อกกันแบบว่าไม่ให้แบบโดนของ
ไม่ให้โดนขโมยนะหรือแบบโดนแบบพวกพิกพ็อกเก็ตนะคะนี่นะคะพอเราเปิดออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะเพราะเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมมันจะแบบว่าเรียกว่าอย่างตรงห่วงมันจะเล็กกว่านี้เห็นไหมนี่คือเป็นห่วงตอนที่แบบว่าเราติดตะขอนะคะแล้วก็ส่วนถ้าเกิดเราไม่ได้ติดตะขอเนี่ยห่วงมันก็จะแบบ expand ขึ้นมาแบบนี้นะคะโอเคกระเป๋าเขาผลิตที่อิตาลีนะคะแล้วก็นี่เป็นหนังวัวนั่นเองกลิ่นหอมนะคะชอบเลยอะคือแล้วแบบมันนิ่มด้วยนะทุกคนคือแบบมันมีความพันชอบที่บอกว่ามันมีความที่เรียกว่าอะไรดีคือมันมีความเหี่ยวนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ยังแบบว่ามันยัง hold the shape of the bag นะคะชอบมากเลยนะคะแล้วก็อันนี้สายก็จะมาเป็นแบบนี้นะทุกคนจ้าดาเดี๋ยวเราจะมาลองใส่สายดูนะกันว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็ตรงสายก็เหมือนกันนะคะมีสลักชื่อLM เหมือนกันสายเขาก็จะแบบว่าเปลี่ยนได้นะคะมี3เรียกว่าไง3รูนะคะ adjust ได้นะโอเคนี่นะคะเป็นแบบนี้เลยนะจ้าดาก็ข้างในนะคะก็จะเป็นหนังกลับนะเป็นหนังกลับเห็นไหมคะแล้วก็จะมีพ็อกเก็ตนะคะเป็นซิปพ็อกเก็ตคอมพาร์ตเมนต์ตรงนี้นะแล้วก็มีอันนึงตรงนี้เป็นใส่การ์ดอะไรเงี้ยซึ่งพันว่าโอเคเลยนะอย่างเช่นบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเรียกว่าอะไรอะคือเรามีบัตรแบบพวกบัตร BTS หรือว่าแบบบัตร train ticket อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้เลยนะเพราะว่าพันว่ามัน practical มากเลยแล้วก็ในกระเป๋านะคะก็จะมีเนี่ยมาด้วยนะก็คือเป็น care card นะแล้วก็มี authenticity card นะคะนี่นะคะเฮ้ยดีเลยอะทำได้ดีมากเลยฉันชอบมากทุกคนตรงกระเป๋าของเขานะคะตรงขอบกระเป๋าเขาอะค่ะเขาก็จะเขียนคำว่านี่นะคะสลักชื่อแบรนด์ตัวเองด้วยนะ LM Paris นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งมีคำว่าmade in Italy ด้วยนะทุกคนคือตอนแรกอะก่อนที่มันซื้อไปเนี่ยพันอยากได้กระเป๋าที่แบบว่าเป็นผ้าทวีตของเขานะคะแล้วก็นี่ด้วยเป็นราเฟียที่เป็นแบบสันสานนะคะ แต่พันมีความรู้สึกว่า2ใบนั้นอะคือมันใช้ได้แค่ช่วงแบบว่าวินเทอร์กับซัมเมอร์นะและอันนี้เป็นใบแรกของพันใช่ไหมก็เลยอยากให้มันเป็นหนังล้วนนะคะก็เลยซื้อใบนี้มานะคะถึงแม้ว่าแบบว่าสีมันจะซัมเมอร์แบบนะค่อนข้างซัมเมอร์แต่พันว่ามันแบบสามารถสไปซ์อัพแบบพวกชุดเราในวินเทอร์ได้นะคะแล้วก็แบรนด์เนี้ยค่อนข้างดังในหมู่ลูกค้าคนจีนนะแล้วก็คนญี่ปุ่นนะคะคนไทยยังไม่เห็นเท่าไหร่พันก็เลยแบบอยากซื้ออันนี้มาด้วยนะคะเพราะว่าแบบว่าพันมีความรู้สึกว่าช่วงนี้แบบอยากหากระเป๋าที่แบบว่าคนเขาไม่ค่อยใส่กันนะอันนี้จริงอยากได้บอยเลยนะแต่คือแบบว่าเห็นเดี๋ยวนี้คือแบบทุกคนใส่แล้วแบบโหลมากนะคะก็เลยไปซื้อใบนี้มานะและสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพันปกติเป็นคนที่ชอบกระเป๋าที่มีแบบว่า top handle นะคะเป็นแบบเป็น top handle bag อย่างเงี้ยพันชอบเพราะพันชอบเป็นคนที่แบบชอบคล้องอย่างนี้นะคะและอีกอันนึงก็คือว่าเนี่ยมันมีสายมาด้วยนะคะคือเราก็ชอบเป็นแบบว่ากระเป๋า cross body เหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนว่าในกระจกมันจะเป็นยังไงนะคะนี่นะคะตอนเราถือจะเป็นแบบนี้นะทุกคนน่ารักอ่ะชอบมากเลยคือมันเบามากเลยนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะตอนสะพายด้านข้างนะคะเป็นแบบนี้อันนี้คือแบบสายอยู่ตรงที่รูที่2นะคะก็จะอยู่ตรงประมาณก้นพันนะก็ถือว่าโอเคนะคะเราสูง158อันนี้ตอนสะพายข้างน่ารักอ่ะชอบมากเราลองมาดูกันนะคะว่ากระเป๋าใบนี้สามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะอย่างแรกเลยกระเป๋าตังค์นะคะนี่กระเป๋าตังค์ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะกระจกนะคะเผื่อ touch up whatever สมมติเอาตลับแป้งไปสักอันนึงนี่เป็นไฮไลท์เตอร์นะคะใส่ลงไปมีอะไรอีกดีลิปสติกนะคะใส่นี่นะคะยังโบเบ้ไปเลยเห็นไหมลิปสติกอีกแท่งหนึ่งแล้วกันเผื่อคนไหนที่บ้านลิปสติกแล้วก็อะไรอีกดีลิปออยล์นะคะมีลิปสติกก็ต้องมีลิปออยล์นะใส่ลงไปกุญแจบ้านนะคะใส่ลงไปมีอะไรอีกแว่นตาแล้วกันเนาะใส่ลงไปด้วยน้ำหอมนะคะเผื่อคนไหนอยากทัชอัพใส่ลงไปนะคะอันนี้แค่30มิลนะทุกคนโจมาโลนRed Wipes นะคะป้องกันโคโรนาโอเคเห็นไหมทุกคนมันยังแบบมันยังเห็นไหมมันแบบมันค่อนข้างแบบ spacious เลยนะทุกคนพื้นที่เยอะมากเอาอะไรอีกดีล่ะสมมติว่าเมื่อกี้โจมาโลนยังไม่พอสมมติบางคนแบบว่า
ต้องการจะใส่นี้เข้าไปนะคะอันนี้เป็นขวด50มิลนะคะใส่ลงไปดูสิ fit perfectly นะคะสมมติบางคนอยาก touch up อีกนะคะเอาแป้งฝุ่นลอร่าเมอร์เซียไปนะใส่ลงไปดูดิโอเคลองเอาอันนี้อีกแล้วกันนะ scarf ใส่ลงไปเห็นไหมทุกคนนี่คือแบบ spacious มากพื้นที่นี่คือเยอะมากนะคะทุกคนชอบมากเลยโอเคเลยนะเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ Don't forget to comment นะคะ like subscribe แชร์ด้วยก็ได้นะทุกคนมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย see you